เริ่มได้ขอแล้วนะครับครับโอเคครับก็เปิดวิดีโอเลยนะครับ So what the females seem to be doing is using some marker or some set of markers as a proxy indicator for health. อันเนี้ยเขาก็จะหมายถึงว่าแบบผู้หญิงก็จะหยิบมาร์เคอร์หรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าแบบเป็นเหมือนจุดที่เขาต้องการหรือที่แบบประเด็นที่แบบเขาตั้งกันแล้วหรือจะเรียกว่าสเปคหรืออะไรอย่างเงี้ยนะว่าแบบเป็นสิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้วนะต้องติ๊กกล่องใช่ไหมครับติ๊กกล่องว่าโอเคเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ครับโอเคครับ I think you could say with reasonable you could say reasonably that female human beings do the same thing to male human beings. And there's some of that vice versa too. Like we evaluate each other, for example, for symmetry, which is one of the elements of beauty. Because ตรงนี้คือการอธิบายว่าผู้หญิงเนี่ยก็แบบจะมีการที่แบบมีการปฏิบัติหรือมีการเลือกอะไรแบบนี้ที่เหมือนผู้ชายต่อผู้ชายนะและอย่างที่บอกคือ vice versa ก็หมายถึงว่าผู้ชายก็ปฏิบัติต่อผู้หญิงในแนวนี้เป็นเหมือนกันนะครับซึ่งก็สามารถเทียบได้กับความสมมาตรหรือไม่สมมาตรหรือว่าความเป็น symmetry ได้คล้ายๆกันอย่างนี้นะ healthier people tend to be more symmetrical, and lots of animals use symmetry. If butterflies won't mate with another butterfly if it deviates from symmetry by the tiniest amounts you can imagine. So symmetry is a marker, and there's other markers like shoulder width to waist width. อย่างตรงนี้นะเขาอธิบายว่าจุดเด่นที่ทำให้มันเป็นที่ดึงดูดของสายตาของผู้หญิงหรืออะไรแบบนี้นะหมายถึงว่าความสมมาตรเนี่ยเป็นหลักนะอย่างเช่นที่เราเห็นในบัตเตอร์ฟลายหรือว่าผีเสื้อเนี่ยเราก็จะเห็นว่าลักษณะความสมมาตรซ้ายขวาเนี่ยมันเท่ากันก็จะแบบเกิดการจับคู่เข้าคู่กันได้ง่ายขึ้นนะอย่างถ้าเป็นผู้ชายก็จะสามารถมองได้แบบว่าในแบบ shoulder width ก็คือหมายถึงว่าความกว้างของไหล่นะว่าแบบสัดส่วนที่แบบสมมาตรนี้ก็จะแบบเป็นที่ถูกตาถูกใจนะก็แบบว่าร่างกายที่แบบเสมอกันมันจะน่าดึงดูดมากกว่าใช่ครับใช้คำว่าแบบ symmetry ก็คือแบบสมมาตรซ้ายเท่ากันขวาเท่ากันถ้าแบ่งครึ่งก็คือสมมาตรงั้นผมก็จะเสริมหน่อยว่ามันน่าจะเป็นหน้าทั้งทั่วร่างกายแล้วกันมันต้องเป็นแบบทั่วร่างกายที่เสมอกันหมดใช่ครับพูดมาใช่ครับเป็นเท่ากันนะ Waist width to hip width is another. That's usually what males use that to evaluate females in part. So there's lots of markers of health. But it also looks to me like the data worldwide seems to indicate that women, so imagine that women mate across dominance hierarchies and up, socioeconomically speaking. And on ซึ่งนอกจากตรงช่วงตัวนะก็หมายถึง hips หรือว่าช่วงสะโพกตรงนี้ก็ได้ด้วยนะครับนั่นแหละaverage across cultures, women go for men who are about 4 to 5 years older. You know, it varies. In the Scandinavian countries, that's shrunk a little bit, but not that much. แล้วก็หมายถึงว่าในลำดับชั้นหรือความสำคัญหรือ hierarchy นะครับก็จะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะแบบเลือกผู้ชายที่อายุมากกว่าตัวเองสัก 4-5 ปีนะครับแต่ในประเทศแถบสแกนดิเนเวียนก็จะแบบลดลงคือ trunk ก็คือจะลดลงสักเล็กน้อยนะครับจะไม่เป็นไปตามแบบ hierarchy มากเท่าไหร่หรือว่าเป็นไปตามลำดับชั้นตาม data ข้อมูลที่เป็นแบบที่วิจัยมานะครับ And in other cultures it's bigger. I would say that depends to some degree on difficulty of establishing economic independence, right? Because in richer countries it's easier to have enough economic independence if you're a male to be a useful participant in the process of having children. แล้วก็ตรงนี้คือหมายถึงว่าในประเทศที่รวยอย่างเช่นประเทศสแกนดิเนเวียนนะเป็นประเทศที่มีความร่ำรวยในของประเทศอยู่แล้วนะซึ่งถามว่าพอมี economic independence หรือหมายถึงว่าความเป็นอิสระทางเศรษฐกิจนะครับก็หมายถึงว่าผู้ชายเนี่ยก็จะมีอิสระมากกว่านะครับด้วยความที่แบบรวยอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เนื่องจากความเป็นอิสระเนี่ยก็จะเป็นกำลังสำคัญนะเขาหมายถึงว่าเป็นกำลังสำคัญในการแบบกำเนิดเด็กเกิดใหม่นะครับอย่างนี้นะแล้วก็สแกนดิเนเวียมันประเทศอะไรครับสแกนดิเนเวียนมี3ประเทศครับคือนอร์เวย์สวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์ครับจะ
จะอยู่เกือบสุดขั้วโลกแล้วใช่อยู่ยุโรปครับจะอยู่เกือบสุดขั้วโลกเลยแล้วก็ถ้าเลยไปทางขวานิดหน่อยนะถ้าดูจากแผนที่โลกก็จะเป็นรัสเซียนะครับจะเป็นรัสเซียอยู่ทางขวานะครับนั่นแหละก็คือเป็นตอนเหนือของยุโรปนะครับครับโอเคครับ But it doesn't matter. Cross-culturally, it's still a cross and up, where men mate to cross and down. They don't care much about socioeconomic status. It doesn't seem to be part of their selection method, generally speaking. ซึ่งพอเขาบอกว่าพอเรามาดูในเรื่องของด้วยประเทศที่ว่าพอมีคนรวยนะประเด็นของการเลือกคู่ครองหรือว่าเลือกอะไรแบบนี้นะก็จะไม่ใช่ปัญหาในเรื่องการเงินนะเพราะว่าเมื่อปัญหาเรื่องการเงินมันไม่มีแล้วแบบมันเสมอกันทั้งชายทั้งหญิงปัญหานี้ก็จะแบบตัดทิ้งไปแล้วในแบบ generally ในแบบทั่วในถ้าพูดกันแบบทั่วๆไปนะครับ So I think that part of that is also the ability of women to select for male health. It's something like that, because it isn't only that, because if you're healthy and energetic, you're much more likely to be successful, because it's very hard to be successful if you're ill, obviously. I mean. แล้วก็หมายถึงว่าเมื่อเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะ healthy ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่านะแบบอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าถ้าเรา healthy มีสุขภาพที่แข็งแรงนะมันก็จะเห็นได้ชัดว่ามันดีกว่าการที่เราแบบป่วยนะซึ่งอาการป่วยหรือว่าแบบอาการไม่ค่อยสบายนะก็จะทำให้มันไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นะครับนั่นแหละมันก็ยากหน่อยที่จะใช่ครับทำงานยาวหรือว่าทำงานหนักได้ใช่ครับถูกต้องครับมันจะไม่ unsuccessful นะไม่สำเร็จนะครับSo, because the competition is just too high. And both genders, both sexes select each other for attractiveness, both select for intelligence, both select for personality, although there are differences there in terms of what's stressed. ซึ่งพอมาถึงจุดนี้ที่เงินไม่ใช่จุดในการเลือกนะก็จะกลายเป็นว่าจุดที่เขาจะสำคัญในการเลือกคือ attractiveness ก็คือความน่าดึงดูดตาดึงดูดใจintelligence หรือความฉลาดนะก็คือความดึงดูดตาใจความดึงดูดตาดึงดูดใจความหล่อความสวยนะเป็นประเด็นสำคัญในการเลือกแล้วก็ intelligence หรือว่าความฉลาดความรู้ความรอบรู้นะก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ใช้ในการเลือกนะครับ But so I think you can derive a couple of things out of this, and this is where I think people are different than other animals. Importantly different is that. So you imagine that there's tremendous selection pressure towards the production, let's say, of men who are good at climbing male dominance hierarchies, or climbing the male dominance hierarchy. But the thing that's so interesting about people is that. และอย่างที่บอกก็คือณตรงนี้เขาอธิบายว่ามนุษย์เนี่ยจะมีลักษณะที่ต่างจากสัตว์อื่นนะครับในเรื่องของไฮรักีหรือว่าลำดับขั้นของพีระมิดนะครับว่าแบบวิธีการปีนหรือการเข้าถึงนะครับซึ่งเดี๋ยวเขาจะอธิบายต่อไปนะครับ We've multiplied our dominance hierarchies. You know, if you take an animal that's got a rather static behavioral pattern, then there's a single hierarchy. Elephant seals are a good example of that. So elephant seals. และนี่หมายถึงว่าสัตว์อื่นนะก็จะมี static หรือว่าลักษณะคงที่นะครับ static behavior แล้วพฤติกรรมที่คงที่หรือว่าพฤติกรรมไม่แสดงออกซ้ำๆเดิมๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่มนุษย์ก็จะมี dominant หรือว่าลักษณะเด่นที่ multiple หรือว่าเอามารวมกันนะแล้วแบบพอมารวมกันก็จะเป็นแบบลักษณะที่สำคัญนะอย่างเช่นตัวอย่างต่อไปครับ Seals, the males are absolutely massive. They're way bigger than the females, and they basically have harems, roughly speaking, and they use physical prowess as their marker of status, essentially. And obviously size is a huge part of that, because otherwise the male elephant seals wouldn't be as... They're massive, these things. They're absolutely enormous. And so it's just power / health, you know, maybe aggression, something like that. It's whatever makes them more suitable for... อย่างเช่นลักษณะที่เขาอธิบายในสัตว์อื่นที่ไม่ใช่คนก็อย่างเช่นช้างนะครับก็คือช้างตัวผู้เนี่ยเราจะเห็นลักษณะเด่นได้เลยว่าช้างตัวผู้เนี่ยจะมีลักษณะคือตัวใหญ่นะครับซึ่งนี่ครับถือว่าเป็นลักษณะเดียวนะคือ static behavior ก็คือเป็นสิ่งเดียวที่แสดงออกถึง power หรือว่า
กำลังหรือพละกำลังความสามารถนะว่าแบบอ๋อนี่คือสิ่งเดียวที่มีนะครับนั่นแหละ แล้ว harem แปลว่าอะไร อะไรนะครับ เมื่อกี้เขาพูดว่าคำหนึ่งคือเรียกว่า harem harem อืมเดี๋ยวเขียนส่งให้ อ๋อครับ เอามันแปลคืออะไรนะน่าจะถูกนะเขียนลงส่งไปแล้วอะ ครับ ผมเขียนในซูมในซูม อ๋อครับครับอ๋อ harem หมายถึงว่าแบบ ถ้าเป็นสำเนียงไทยก็จะเป็นการทับศัพท์แต่เราจะอ่านว่าอ่านว่า harem นะครับ ก็คือหมายถึงว่าแบบเป็น harem ในที่นี้ก็จะกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าหมู่ของแบบถ้าให้เปรียบเทียบก็คือหมายถึงว่าแบบมีตัวผู้อยู่หนึ่งนะครับหนึ่งตัวที่เหลือก็คือตัวเมียนะครับหมายถึงว่าใน community หนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็จะคือแบบตัวผู้หนึ่งตัวที่เหลือเป็นตัวเมียนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นการเรียกว่าสร้าง harem อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้ได้กับทั้งคนและสัตว์นะครับ คือเป็นความหมายในเชิง ยังไงแบบ นั้นนะ ผู้ชายคนเดียวผู้หญิง10 คนอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับแบบนั้นนะครับ ซึ่งในลักษณะการอธิบายนี้สามารถใช้กับสัตว์ได้ด้วยนะครับ ครับ นี่แหละนี่คือลักษณะของ harem นะครับ คือแบบเดียวกับสัตว์นะใช้อธิบายเหมือนกันนะ for the kind of physical combat that elephant seals engage in. So, and the degree to which power is associated with dominance status in those sorts of situations seems to be associated with the size differential between males and females. So the more power is an issue with regards to male competence, the larger the males are compared to the females, and the more likely the males are going to have a harem relationship with the females. And you see that a little bit in human beings because men are และเขาว่าเนื่องด้วยลักษณะที่เป็นแบบสแตติกหรือว่าอย่างเดียวนะก็ทำให้เราเห็นว่ามันสุดท้ายแล้วก็จะมีพฤติกรรมแค่เขาเรียกว่าขนาดตัวนะก็คือขนาดตัวที่แบบเล็กที่แบบเขาเรียกว่าใหญ่กว่าตัวเมียนะครับซึ่งในลักษณะที่ใหญ่กว่าตัวเมียเป็นลักษณะเดียวที่แบบแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างแบบนี้นะครับซึ่งพอมาเป็นลักษณะนี้นะก็จะก่อให้เกิดฮาริมได้นั่นแหละครับอะไรนะครับขอพูดอีกทีนะครับไม่เข้าใจถึงว่าเมื่อมีแค่ลักษณะสัตว์อื่นจะมีลักษณะเดียวอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับซึ่งพอมีลักษณะเดียวก็คือขนาดตัวของตัวช้างตัวผู้ที่ใหญ่กว่าช้างตัวเมียนะครับซึ่งปัจจัยเนี้ยก็ยังส่งผลให้มีช้างเนี่ยมีการสร้างฮาเร็มได้มีการสร้างแฮเร็มได้นะครับฮาเร็มก็มีผู้หญิงหลายคนใช่ครับมีลูกได้จากนั้นใช่ครับถูกต้องครับ bigger than women. They're not overwhelmingly bigger, that's sexual dimorphism. And you know, there's some men that are smaller than some women, but on average men are taller and they have more upper body strength and so forth. So there is a power element to male competition, but it's not as extended as it would be among animals, say like elephant seals. So in the elephant seal, you see maybe there's one stable set of traits that's being selected for that makes the males more likely to reproduce.ซึ่งอย่างที่บอกต่อมาก็คือช้างมีลักษณะอย่างเดียวนะแต่มนุษย์ก็มีลักษณะหลายอย่างที่เราสามารถแบบใช้เป็นการประกอบการพิจารณาได้คือแบบเราก็จะดูที่ความกว้างของหัวไหล่นะความกว้างของสะโพกอะไรเงี้ยที่มีลักษณะที่มันเหมาะสมนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น competition หรือว่าการแข่งขันในการเลือกอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับHuman beings were very weird creatures because we're so conceptually flexible. And so what seems to have happened, maybe males started selecting each other in dominance competitions for something like cognitive flexibility and conscientiousness. It's something like that. So that would be the ability to abstractly represent the world and then the ability to operate effectively within it, to represent yourself socially in a way and then to carry through with that, because that enables people to trust you. So it's something like that. And so that produced cortical expansion, and then women were selecting men who were good at that, and that produced cortical expansion. And ซึ่งลักษณะอย่างที่บอกนะก็คือเมื่อมนุษย์มีลักษณะหลายอย่างที่แบบสามารถ
เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าแบบเราเป็น multiple dominance นะครับก็คือก็คือในตัวผู้นะหรือผู้ชายก็จะมีการแข่งขันกันเองนะเพื่อขึ้นไปยังไฮรักีหรือว่าลำดับความสำคัญถึงข้างบนนะครับ ลำดับสูงใช่ ใช่ครับ ไหม นั่นถูกต้องครับในลำดับสูงนะครับ Then there's an arms race between women and men with regards to intelligence. So the women kept up, or they certainly kept up with intelligence as the evolutionary cycle continued. ซึ่งในสุดท้ายนะก็คือบอกว่าเมื่อมีการเลือกมาถึงจุดลำดับที่สูงขึ้นนะก็สุดท้ายแล้วก็จะเป็นในเรื่องของความฉลาดใน intelligence แล้วก็กระบวนการนี้ก็จะวนไปแล้วก็เป็นไปเรื่อยๆตาม evolution หรือว่าวิวัฒนาการนะครับนั่นแหละครับ ขออธิบายรวบรวมหน่อยครับ ก็สรุปได้ว่าในตั้งแต่ต้นคลิปนะหมายถึงว่าเขาอาจจะว่ามันมีปัจจัยอย่างหนึ่งครับที่ทำให้เห็นว่าสัตว์ส่วนใหญ่บนโลกนะครับก็คือไม่ใช่ส่วนใหญ่แทบทุกชนิดแล้วไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์อื่นที่เป็นสัตว์ปีกหรือว่าไม่ว่าจะตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับเช่นผีเสื้อนะครับก็จะมีลักษณะที่สมมาตรอันนี้คือเขาเน้นลักษณะที่สมมาตรคือมนุษย์ก็จะมีความสมมาตรในเรื่องของร่างกายนะครับเช่นไหล่สะโพกนะครับถ้าเป็นผีเสื้อก็จะเป็นลักษณะความสมมาตรทางด้านร่างกายซ้ายขวานะครับซึ่งลักษณะความสมมาตรเนี่ยเป็นจุดเด่นที่จะทำให้เกิดความที่แบบเป็น attractive ใช่ครับเป็นการดึงดูดได้นะครับแต่เมื่อเราเจาะลึกนอกจากความเป็น symmetry หรือว่าความสมมาตรไปแล้วเนี่ยก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่มนุษย์ไม่เป็นเหมือนสัตว์อื่นคือเรื่องของ static behavior หรือว่าลักษณะพฤติกรรมแบบเด่นอย่างเดียวนะอย่างเช่นช้างตัวผู้ที่บอกนะครับก็คือในช้างตัวผู้เนี่ยก็จะมีลักษณะตัวที่ใหญ่กว่าช้างตัวเมียนะครับซึ่งมันเป็นลักษณะเดียวที่บ่งบอกได้ถึง power นะครับนั่นซึ่งในลักษณะใช่ครับซึ่งในลักษณะที่บ่งบอกถึง power แบบนี้ก็คือหมายถึงว่าแบบพอความมี power แบบนี้ก็จะส่งผลต่อให้เกิดการสร้าง harem ได้นะครับซึ่ง harem เนี่ยก็สามารถเป็นได้ทั้งในคนนะครับแล้วก็ในสัตว์อื่นก็เป็นได้นะครับแต่ในทางตรงกันข้าม in contrast หมายถึงว่ามนุษย์เนี่ยจะมี dominance ที่ไม่ใช่ static หรือว่าแบบมีความเป็น multiple dominance นะครับซึ่ง multiple dominance เนี่ยก็คือเราจะมีลักษณะหลายอย่างหรือว่า marker ลักษณะหลายอย่างที่เราแบบสามารถที่จะลักษณะหลายอย่างที่แบบเราจะสามารถเอามาเกิด competition กันระหว่างตัวผู้นะครับหรือว่าผู้ชายนะก็คือพอเกิด competition กันเราก็จะมีผู้ที่ได้ขึ้นไปอยู่ในลำดับที่สูงขึ้นหรือว่า higher hierarchy นะครับซึ่งพอมีคนมีตำแหน่ง1 2 3 10เนี่ยใช่ครับแล้วพอถึง hierarchy จุดหนึ่งนะก็จะมีสุดท้ายแล้วผู้หญิงก็จะเลือกจากตรงนี้แล้วซึ่งสรุปทั้งวิดีโอก็คือเขาเป็นการอธิบายว่ามนุษย์กับสัตว์นะครับมีลักษณะการเลือกคู่ที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับก็คือเมนไอเดียครับขอแปลนี้หน่อยเดี๋ยวส่งมาให้ครับครับอันนี้เขาหมายถึงว่าwomen hang out at the finish line and bang the winner หมายถึงว่า ผู้หญิงก็จะแบบเขาเรียกว่าถ้าเรียกว่า hang out จะเรียกว่าในภาษาไทยจะใช้คำว่าออกเดทก็คือ go dating แล้วก็คือนั่นแหละก็คือแบบ hang out ก็คือไป dating กันที่จุดสิ้นสุดfinish line ก็คือจุดที่มันสิ้นสุดแล้วก็ bang ก็คือคล้ายๆว่า have sex with the winner ก็คือ hang out ก็คือหมายถึงว่าแบบไปเดทกับจะเรียกว่าทุกคนก็ได้ในคอนเท็กซ์นี้หมายถึงอาจจะหมายถึงว่าผู้ชายหลายคนก็ได้ขออธิบายหน่อยครับเพราะแบบเป็นแข่งขันวิ่งละกันนะแต่ว่าได้ไหมแต่ว่าคนไหนชนะผู้หญิงก็จะเอาคนนั้นนะคนแรกเลยขออธิบายแบบให้หน่อยครับโอเคหมายถึงว่าเวลาก็ถ้าเปรียบเทียบกับการแข่งวิ่งก็คือหมายถึงว่า
ผู้หญิงเนี่ยก็คือแบบเลือกที่เขาเรียกว่าหมายถึงแบบแฮงเอาท์ก็คือหมายถึงว่าแบบก็คือเลือกที่จะให้เรียกว่าเลือกที่เส้นชัยก็คือเมื่อแข่งวิ่งเสร็จมีเส้นชัยคือเส้นสิ้นสุดนะก็คือแบบแล้วนั่นแหละแล้วเขาก็จะเลือก The winner คือเลือกผู้ชนะก็ให้แปลง่ายๆทีนึงก็คือเลือกคนที่ได้ที่หนึ่งอะนั่นแหละเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้แหละครับว่าผู้หญิงจะส่วนมากจะเลือกคนที่หนึ่งแบบวินเนอร์ที่แข่งขันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ใช่ครับก็ผมก็ได้เรียนมาจากได้รู้มาจากได้เรียนรู้ว่าโอเคเขาชอบคนที่แบบสูงอ่ะหรือว่า high status ภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ high status หมายถึงว่าจะใช้จะใช้เป็นคำจะใช้ว่าคล้ายๆ high society ก็ได้นะก็คือแบบมีลักษณะที่แบบ high status ก็อย่างที่บอกจะใช้คาว่าเป็น high society ก็ได้ก็คือแบบมีแบบมีไม่เชิงว่า famous ฮะแต่เราจะใช้คาว่าเป็นแบบเป็นผู้ดีอะหรือว่าแบบมีตระกูลหรือว่ามีพื้นหลังที่ดีมาก่อนนะพื้นหลังนี่หมายถึงว่าแบบแบบครอบครัวที่เกิดมาดีอะไรแบบนี้เรียกว่า high status ครับก็ก็ดังก็น่าจะเกี่ยวข้องด้วยเนาะถ้าดังแบบว่าโอเคคนนี้แบบดังมากแบบว่าแอดฮิตแล้วกันนะแล้วก็เขาก็มีก็ high status ทุกคนก็นับถือเขาอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ high status ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ famous นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนดังเราจะหมายถึงว่าแบบเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวคนรวยหรือครอบครัวที่เขาแบบก็อย่างที่บอกก็คือเป็นคนที่เกิดมารวยหรือว่าแบบก็คือเป็นคนที่มีชีวิตดีมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็แบบ high status ก็คือหมายถึงว่าแบบมีสถานะที่แบบเขาเรียกในเชิงของชนชั้นคือชนชั้นสูงกว่าคนทั่วไปนะ อืมครับก็นั่นแหละครับอยากจะอธิบายให้คนว่าโอเคมันผู้หญิงเขาชอบบางคนเขาชอบแบบนี้อ่ะเขาก็ชอบกันมันมีแบบมันมันอยากเอาไงเนี่ยใช่ครับก็อธิบายเชิงแบบนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวแปลหน่อยครับit benefits the movement ก็คือหมายถึงว่า it benefits the movement หมายถึงว่าจะเรียกว่า it เนี่ยหมายถึงว่าสิ่งนี้การแข่งขันอะไรแบบนี้นะจะเรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้หญิงก็คือแบบสิ่งที่เขาแบบเลือกเนี่ยอย่างที่ว่าไปข้างต้นนะก็คือสิ่งเนี้ยที่เขาเลือกไปเนี่ยก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองแบบนี้นะครับใช่เพราะว่าผมก็คิดได้เลยว่าถ้าผู้หญิงเป็นเลือกคนที่หนึ่งใช่ไหมในวิ่งในการวิ่งใช่ไหมเราก็ครับคนก็นับถือเขาอย่างเงี้ยแล้วมันก็บอกว่าโอ้ผู้หญิงคนนี้เขาได้ผู้ชายคนนี้นะแบบว่ามันมีคนก็อิจฉาด้วยแบบว่าชื่อเสียงก็ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่ครับแปลก็คือแนวทางแบบนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวขอ end record แล้วก็ทำวิดีโอต่อไปได้ไหมครับอ๋อได้ครับได้ครับโอเคก็อะส่งมา